ก็เข้าใจได้เนาะไม่ใช่พวกเลยเนาะ간밤에평안히주무셨나요? ก็เมื่อคืนนั้นจะมีเรารับสบายดีไหมครับ 주님 안에서 저희들에게 평안한 밤을 주신 것에 대해서 감사를 드립니다. เราขอบคุณพระเจ้านะครับพระองค์ทรงจะให้เราเป็นที่เมื่อคืนเล่นจนถึงปัจจุบันนี้สันติสุดนะครับ 또 오늘 아침 우리가 입은 옷이 아주 색다릅니다. ก็พูดถึงเราจะใช้ชุดนี้นะครับก็มีพิเศษนะครับ 저는 깜빡하고 이 티를 안 입고 왔었습니다. เมื่อกี้ข้าพเจ้ามาลงมานะครับก็ไม่ได้ใช้เสื้อนี้ 형제님이 티 안 입고 왔다고 이야기했습니다. แล้วอาจารย์บอกว่าไม่ได้ใช้มาชุดเหรอ 옷을 바꿔 입으러 갔다 오면서 생각했습니다. ก็เมื่อกี้ก็กำลังขึ้นไปห้องนะครับแล้วก็เปลี่ยนชุด 주님 나라 하는데 예복을 입지 아니한 사람이 있었습니다. ก็เมื่อวันพระคริสต์นะครับมีคนหนึ่งที่ใส่แต่งตัวไม่เรียบร้อยดีสำหรับต่อหน้าพระเจ้านะครับ 내가 여기에서 티 하나 안 입고 온 것은 다행인데 ก็พูดถึงว่าใช้ชุดนี้ไม่ได้ใช้มาลงมาทีนี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้พิเศษอะไรมากนะครับ 주님 나라에 있을 때 내가 예복을 안 입은 사람 가운데 한 사람이었다면 어떻게 그랬습니까? เราอยู่ในอาณาจักรแห่งสวรรค์เราไม่มีชุดที่พิเศษนะครับ 그것을 생각하면서 오늘 또한 한 말씀을 교훈받았습니다. ก็ข้าพเจ้ามีบทเรียนด้วยนะครับเรื่องนั้น 주님이 나를 구원해 주신 것에 대해 감사하다. ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงช่วยให้เรารอดนะครับ 그 실제 상황에 있지 않은 것에 대해 감사하자. คือว่ายังไม่ถึงเวลานั้นวันพระคริสต์นั้นก็ขอบคุณพระเจ้าด้วยนะครับ 네, 오늘은 히브리서 8장 말씀 함께 보시겠습니다. ให้เราเปิดตัวที่บทที่8นะครับ 6절부터 13절까지를 좀 읽어주시면 고맙겠습니다. บทที่8นะครับข้อที่6ถึง13นะครับมีคนหนึ่งช่วยอ่านได้ไหมครับมีคนหนึ่งช่วยอ่านได้ไหม ฮิบรูบทที่8ข้อที่ ฮีบรูบทที่8ข้อที่6ถึง13นะครับ 6แต่บัดนี้พระเยซูทรงได้รับพันธกิจที่สูงส่งกว่าของพวกเขา เช่นเดียวกับที่พระองค์ทรงเป็นคนกลางแห่งพันธสัญญาอันประเสริฐกว่าซึ่งตั้งอยู่บนพระสัญญาที่ประเสริฐกว่า เพราะว่าถ้าพันธสัญญาเดิมนั้นไม่มีข้อบกพร่องแล้วก็ไม่จำเป็นต้องมีพันธสัญญาที่สองอีกเพราะพระเจ้าทรงเตรียมพวกเขาว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่านี้แน่วันเวลาจะมาถึงเมื่อเราจะทำพันธสัญญาใหม่กับชนชาติอิสราเอลและกับชนชาติยูดาห์ที่ไม่เหมือนกับพันธสัญญาซึ่งเราเคยทำกับบรรพบุรุษของเขาทั้งหลายในวันที่เราจูงมือพวกเขาเพื่อพาออกจากแผ่นดินอียิปต์เพราะพวกเขาไม่ได้ดำรงอยู่ในพันธสัญญาของเราจึงละทิ้งพวกเขาไว้องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสดังนี้แหละนี่คือพันธสัญญาที่เราจะทำกับชนชาติอิสราเอลภายหลังจากสมัยนั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสเราจะบรรจุธรรมบัญญัติของเราไว้ในจิตใจของพวกเขาและเราจะจารึกมันไว้ในดวงใจของพวกเขาและเราจะเป็นพระเจ้าของพวกเขาและพวกเขาจะเป็นประชากรของเราและพวกเขาจะไม่สอนเพื่อนบ้านขอโทษนะและพี่น้องของตนแต่ละคนว่าจงรู้จักองค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะเขาทุกคนจะรู้จักเราตั้งแต่คนต่ำต้อยที่สุด
จนถึงคนใหญ่โตที่สุดเพราะเราจะเมตตาต่อการอธรรมของพวกเขาและจะไม่จดจำบรรดาบาปของพวกเขาไว้เลยเมื่อพระองค์ตรัสถึงพันธสัญญาใหม่พระองค์ก็ทรงถือว่าพันธสัญญาเดิมนั้นล่าสมัยแล้วสิ่งที่กำลังล่าสมัยและเก่าไปนั้นก็ใกล้จะเสื่อมสูญอาเมน 예, 오늘 말씀은 옛 언약보다 그리스도 안에서 더 위대한 새 언약이라는 제목으로 정했습니다. ก็พูดถึงที่หัวข้อนั้นนะครับพันธสัญญาใหม่ในพระคริสต์ซึ่งยิ่งกว่าพันธสัญญาเดิมนะครับ 어제는 히브리서 7장에서 멜기세덱의 반차를 따른 예수 그리스도의 제사장 직분이 레위 반차를 따른 아론의 직분보다 더 위대하다는 말씀을 보았습니다. โปรยในตามที่เมลคิเซเดกนั้นยิ่งใหญ่กว่าตามที่อาโรนนะครับ 이 시간에는 히브리서 8장에서 언약에 대해서 한번 살펴보기를 원합니다. ก็พูดถึงที่วันนี้จะให้สังเกตดูนะครับเป็นพันธสัญญานะครับ 이스라엘이 가졌던 규례나 법은 다 언약의 근거를 하고 있는 것을 볼 수가 เรา 있습니다. พูดถึงที่ประเพณีของชาวยิวและกฎหมายต่างๆนี้เป็นทุกอย่างนั้นอยู่ขึ้นอยู่กับพระราชบัญญัติ규례나 법은 다 언약의 근거입니다. ก็เป็นพันธสัญญานะครับ 지금 읽어본 히브리서 8장은 예수 그리스도의 언약이 위대하다는 것을 말씀해 주고 있습니다. ก็พันธสัญญาของพระคริสต์นั้นยิ่งใหญ่กว่านะครับ 우리는 이것에 대해서 주목해보아야 합니다. ฉะนั้นพวกเรานี้ต้องสังเกตดูเรื่องนี้นะครับ 왜냐하면 하나님께서 이스라엘과 맺은 첫 언약을 폐하시고 พระองค์ทรงจะให้ปล่อยไปที่พันธสัญญาเดิมนะครับ 둘째 언약을 세우셨기 때문에 그렇습니다. พระองค์ทรงแต่งตั้งขึ้นเป็นพันธสัญญาใหม่นะครับ 13절에서 보면 새 언약을 세우기 위해서 첫 언약은 낡아지게 했다 이렇게 말씀하십니다. คือว่าพันธสัญญาเดิมนั้นจะให้เสื่อมโทรมนะครับ 이제 하나님께서 이스라엘과 세우셨던 이 언약이 무엇인지에 대해서 살펴보기 앞서 ก่อนถึงที่พันธสัญญาของพระคริสต์นะครับ 출애굽기를 한번 볼 수가 있겠는데요. ก็เมื่อเราดูเป็นอพยพนะครับ 출애굽기를 보게 되면 하나님께서 이스라엘 백성들을 애굽에서 인도했죠. ก็พูดถึงที่พระเจ้าทรงเลือกให้ชนชาติอิสราเอลอพยพจากประเทศอียิปต์นะครับ 그리고 이스라엘 백성들이 애굽에서 나와서 어디에 지치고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  하는 말씀들이 나옵니다. เขาก็ออกมาจากประเทศอียิปต์นะครับแล้วก็เขาจะตั้งอยู่เต้นอยู่ที่นั้นนู่นนั่นนี่นะครับ 그리고 나서 이제 19장에 7월 19장에 가서 보게 되면은 แล้วถึงมาเป็นบทที่19นะครับ 하나님께서 모세를 통해서 이스라엘 백성들과 조건부 언약을 세웁니다. และพระเจ้าจะสัญญาให้กับชาวอิสราเอลนะครับต้องมีเงื่อนไขนะครับ 이 조건부 언약을 세우는 데 있어서 왜 이렇게 할 수밖에 없었는가 하는 것을 어디에 진치고 어디에 진치고 어디에 진치고 할 때에 이스라엘 백성들이 모세를 향해서 하나님을 향해서 어떻게 해왔는가를 보면 더 확실히 좋은 말씀이 이해가 될 것입니다. พูดถึงที่เราเข้าใจมากกว่านั้นเขาจะแต่งตั้งอยู่ที่นู่นนั้นสถานที่นั้นนู่นนั้นนะครับทำไมเพราะอะไรทำไมอย่างนี้นะครับอธิบายด้วยนะครับ 이제 출애굽기 12장 37절 말씀을 보겠습니다. ก็ให้เราเปิดดูอพยพบทที่12ข้อที่37นะครับหนึ่งคนจะช่วยอ่านได้ไหมครับอพยพบทที่12ข้อที่37นะครับเชิญครับกล่าวว่า ชนชาติอิสราเอลยกเดินออกจากเมืองราเมเสสก็ถึงเมืองพุทธสนับตั้งแต่ผู้ชายได้ประมาณ 600,000 คนผู้หญิงและเด็กต่างหาก 네.
이스라엘 자손이 애굽 땅 람셋을 출발해서 숫곳에 이르렀습니다. เขาจะชนชาติอิสราเอลเดินทางจากถึงมาเมเซสนะครับ 숫곳은 초막이라는 뜻인데 ก็พูดถึงที่สุคนนั้นเป็นบ้านเก่านะครับ 레위기 23장 43절 말씀을 볼 때 พูดถึงตามที่เลวีนิตีนะครับบทที่23ข้อที่22ว่านะครับ 이스라엘 백성들이 애굽에서 나와서 맨 먼저 초막에 거했었다는 것을 볼 수가 있습니다. คือว่าเขาจะออกมาจากประเทศอิสราเอลนะครับเขาอยู่อาศัยอยู่ในพึ่งพักชั่วคราวนะครับ 초막은 나무가지를 모아서 그 나무가지로 엉성하게 집을 지어서 이렇게 거기에 거하는 것이죠. ก็พูดถึงที่พึ่งพักชั่วคราวนี้เป็นใช้เวลาสั้นๆนะครับ 언제든 떠날 수 있도록 임시로 거처를 만드는 것입니다. ก็พูดถึงที่เราจะอยู่อาศัยชั่วคราวนะครับ 그 초막은 아주 불안전합니다. คือพูดถึงว่ายังไม่สมบูรณ์เรียบร้อยดีนะครับ 거기에서 오래 머물 수도 없습니다. เราอยู่ที่อาศัยนานไม่ได้นะครับ 바람만 조금 불어도 막 흔들립니다. ก็พูดถึงมีพายุขึ้นนะครับอาจจะเป็นอุ่นใหม่นะครับ 이스라엘 백성들에게 새로운 삶이 시작된 것입니다. ก็พูดถึงที่ชีวิตของชาวอิสราเอลนั้นเข้าเริ่มต้นใหม่ๆนะครับ 우리가 애국과 같은 이 세상에서부터 건진받고 나서 เมื่อเราเนี่ยเราจะออกมาจากเหมือนอียิปต์ในชาวอิสราเอลและเรานั้นออกมาจากโลกนะครับ 우리는 새로운 삶을 시작하고 있는 것입니다. พูดถึงชีวิตของเราเป็นชีวิตใหม่นะครับ 비록 이스라엘 백성들은 노예 신세였지만 애굽에서는 그래도 안전한 집을 짓고 살았습니다. แม้ชาวอิสราเอลอยู่ในอียิปต์นั้นเป็นทาสนะครับแต่เขามีบ้านที่มั่นคงนะครับ 그러나 이제 이스라엘 백성들에게 거주 환경이 달라진 것입니다. แต่ชาวอิสราเอลนั้นปัจจุบันนี้นะครับชาวอิสราเอลนั้นเป็นอีกบรรยากาศนะครับ 이것이 구원받은 사람들의 환경의 모습인 것입니다. นี่คือเป็นคนที่ได้รับความรอดนี่เป็นเช่นเดียวกันนะครับ 어떤 사람들은 말합니다. มีคนหนึ่งก็เล่าว่านะครับ 구원받고 나면 더 좋은 환경, 더 좋은 생활, 더 좋은 어떤 그 경제적 이런 것들을 누려야 되는데 왜 더 낙후되느냐 물어봅니다. ทำไมเราได้รับเชื่อแล้วนะครับยิ่งลำบากกว่าชาวโลกไปนี่เพื่ออะไรนะครับพูดถึงอะไร 더 좋은 환경과 이런 데서 살 수도 있습니다. ก็แม้แต่ที่อาจจะสิ่งอารมณ์ที่ดีให้กับเราไม่ได้หรอ 우리의 삶이 좋게 바뀔 수도 있습니다. เพราะว่าชีวิตของเราอาจจะพัฒนาขึ้นได้ด้วยนะครับ 그러나 대부분 그렇지 않을 수도 있습니다. แต่อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่อีกส่วนหนึ่งก็ไม่ใช่เป็นอย่างนั้นก็มีนะครับ 그러나 중요한 것은 거기에 누가 있느냐는 것입니다. แต่สิ่งสำคัญมากนี่คืออยู่ที่อาศัยที่นั้นอยู่กับใครนี่สำคัญกว่านะครับ 하나님 없이 우리 환경이 좋아지면 무슨 소용이 있겠습니까? ถ้ามีโลกครอบเราเป็นสิ่งที่ดีแต่ไม่มีพระเจ้าจะเป็นอย่างไรบ้างครับ 이스라엘 백성들이 초막을 짓고 있지만 거주 환경이 아주 바뀌어졌지만 거기에는 하나님이 계셨던 것입니다. เขาเป็นพึ่งพักชั่วคราวนะครับแต่พระเจ้าสถิตกับที่นั้น 이제 하나님이 함께 하시는 것입니다. คือพระเจ้าสถิตที่นั่นด้วยนะครับ 얼마나 아름다운 것입니까? ก็ที่นั้นก็เป็นงามมากนะครับ 13장 20절을 보겠습니다. ก็บทที่13บทที่20นะครับ 13장 20절, 20절부터 22절까지 누가 읽어주실까요? ก็มีคนหนึ่งนะครับโอภัยบทที่13นะครับข้อที่20ถึง22ก็ช่วยอ่านได้ไหม คนอิสราเอลยกออกจากเมืองสุโคตไปตั้งค่ายที่ตำบลเอชามบริเวณชายธุรกันดารพระเจ้าเสด็จนำทางพวกเขาในเวลากลางวันด้วยเสาเมฆและกลางคืนด้วยเสาเพลิงให้เขามีแสงสว่างเพื่อจะเดินทางได้ทั้งกลางวันและกลางคืนเสาเมฆในเวลากลางวันและเสาเพลิงในเวลากลางคืนมิได้คาดจากเบื้องหน้าประชากรเลย 예, 이제 숫곳을 떠나서 에담의 장막을 쳤습니다. เขาจะออกมาจากสุโขนนะครับแล้วก็ถึงมาถึงที่เป็นเอดามนะครับ 그
그 후에 바로 17절 말씀을 각자 한번 읽어보시면 좋겠습니다. ก็จะกลับไปอ่านดูนะครับข้อที่17ที่บ้านนะครับ 여기에 말씀을 보게 되면은 พูดถึงว่า 하나님이 그들을 인도했다고 말씀하고 있습니다. พระเจ้านำให้เช่าอิสราเอลนะครับ 여 중간적으로 더 보면은 하나님이 그들을 그 길로 인도하지 아니하셨으니 그랬습니다. เขาพูดถึงเช่ายิวนั้นจะถึงที่ใกล้ชิดกับพวกปาเลสไตน์นะครับแต่เรื่องนั้นไม่ได้นำให้คงโครง 하나님이 그들을 그 길로 인도하지 아니하셨다고 พ 하는 ระท 것은 รงไม่ได้แนะนำให้เลือกเท่านั้นนะครับ 하나님이 그들을 그동안 이러이러한 길로 인도해 왔다고 하는 것을 말씀하고 있는 เขา 것입니다. พูดถึงว่าพระองค์ทรงนำให้หนทางที่ไหนบ้างนะครับ 그런데 여기에서는 하나님이 그들을 그 길로 인도하지 아니하셨습니다. แต่ที่นี่นั้นจะพระองค์ทรงไม่อนุญาตจะทางนั้นนะครับ 왜냐하면 그들이 전쟁을 보게 되면 돌아갈까봐 하나님을 원망하고 돌아간다고 할까봐 그랬던 것을 알 수가 ก็ 있습니다. พูดถึงที่สาเหตุที่เขาเจอกันพวกปาเลสไตน์แล้วเขากลัวแล้วก็จะโยนกลับให้ประเทศอียิปต์นะครับ 하나님이 그들을 지금까지 이렇게 인도해 오셨는데 แม้พระองค์ทรงนำให้ชีวิตของเขาเป็นแต่ละที่นะครับ 구체적으로 그들을 어떻게 인도해 오셨는지에 대해서는 말씀해 주시지 않았습니다. แต่ในเวลานั้นพระองค์ทรงไม่ได้บอกกับพระเจ้านำอย่างไงไม่ได้ละเอียดเท่าไหร่นะครับ 그런데 이제 그 답을 주시고 있습니다. แต่ทีนี้นั้นจะให้บอกชัดเจนนะครับ 어떻게 인도했다고 말씀하십니까? นำอย่างไรครับ 그들을 불과 구름 기둥으로 인도했다고 พระ 말씀하십니다. องค์ทรงให้นำให้เขาไปเสาไฟและเสาเมฆนะครับ 그들을 불과 구름 기둥으로 인도하시는데 하나님께서 그들 앞서 행하셨다고 하는 것입니다. คือว่านำให้เสาเมฆกับเสาไฟแต่พระเจ้าอยู่เดินหน้าพวกอิสราเอลองค์ชนอิสราเอลครับ 그들이 하나님께서 인도하신다는 것을 순간순간마다 생각했을까요? คือว่าเขาพวกชาวอิสราเอลนั้นแม้ทุกเวลาที่พระองค์ทรงนำยังไงอะไรเขารู้ไหม 그렇지 못할지라도 하나님은 그들을 순간순간 인도하셨어요. แม้เขานั้นไม่ได้ติดตามอะไรมากเท่าไหร่นะครับแต่พระองค์ทรงนำให้ชีวิต 하나님은 우리들 삶 ในชาว 속에서 อิสราเอลครับ 하나님은 우리들 삶 속에서 순간순간 우리들을 인도하십니다. แท้จริงคือพระเจ้านำให้ทุกเวลานะครับ 하나님이 우리들을 그렇게 순간순간 인도하시는 것을 우리가 인지하지 못할지라도 말입니다. แม้เราอาจจะไม่รู้สึกการทรงนำของพระเจ้านะครับ 우리는 그것을 하나님 앞에서 인정하고 하나님 앞에 감사하며 쫓아가는 것입니다. เราต้องโยมที่การนำของพระองค์และติดตามพระองค์ไปนะครับ 그럴 때 하나님께서 우리에게 복 주시기를 원하시는 것입니다. ก็ในเวลานั้นพระองค์ทรงจะอวยพรเรานะครับ 그들을 낮에는 구름 기둥으로 밤에는 불 기둥으로 인도하셨던 것입니다. ก็คือว่าตอนกลางวันเป็นเสาเมฆนะครับตอนกลางคืนก็เสาไฟนะครับ 그리고 하나님께서 밤으로 낮으로 친히 그들과 함께 하셨다는 증거를 그들에게 보여주셨던 และ 것입니다. ให้พวกชาวอิสราเอลนั้นเห็นด้วยการทรงนำของพระเจ้าอย่างไร 우리 삶 속에 하나님은 그런 분이라는 것을 잊어서는 안 되는 거예요. คือว่าเราไม่ลืมนะครับพระองค์ทรงนำให้ทุกเวลานะครับ 그런데 우리는 어떻습니까? แต่ชีวิตของเราจะเป็นอย่างไรบ้างครับ 생활 속에 바쁘다 보면 너무나 많이 잊고 삽니다. คือเมื่อเราเป็นการดำเนินชีวิตที่ยุ่งยากมากนะครับเราลืมพระเจ้า 이제 15장 말씀 가서 보시겠습니다. ก็ข้อที่บทที่15ต่อไป 22절로 24절, บทที่15ข้อที่22ถึง25 15장 22절로 24절, 22ข้อที่บทที่16ข้อที่22ถึง24นะครับเชิญครับ ต่อมาโมเสสนำพวกอิสราเอลออกจากทะเลแดงไปยังถิ่นทุรกันดารชู พวกเขาเดินไปในถิ่นทุรกันดาร3 วันโดยไม่พบน้ำเลย เมื่อมาถึงตำบลรามารา พวกเขาก็ดื่มน้ำที่ตำบลมารานั้นไม่ได้ เพราะน้ำขน เพราะฉะนั้นจึงตั้งชื่อว่ามารา ประชาชนก็พากันบ่นต่อว่าโมเสสว่าเราจะเอาอะไรดื่ม โมเสสก็ร้องทูลพระยาเวห์
พระยาเวห์จึงทรงชี้ให้ท่านเห็นต้นไม้ต้นหนึ่ง เมื่อท่านโยนมันลงในน้ำก็จืดหน้าที่นั่นพระองค์ทรงประทานกฎเกณฑ์และกฎหมายไว้ อีกทั้งทรงลองใจพวกเขาพระองค์ตรัสว่าถ้าเจ้าใส่ใจฟังพระสุรเสียงของพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้า และทำสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระองค์อีกทั้งเงี่ยหูฟังพระบัญญัติของพระองค์และรักษากฎเกณฑ์ของพระองค์ทุกประการแล้วโรคต่างๆซึ่งเราบันดาลให้เกิดแก่คนอียิปต์นั้น เราจะไม่ให้เกิดกับเจ้า 24절까지만 읽으면 됩니다. ข้อที่23นะครับ 24 นะเอาไปเป็นพบเป็นอย่างนั้นพบเป็นอย่างนั้นขอบคุณครับช่วยอ่านนะครับ 예, 이스라엘 홍해에서 나와서 이제 수르 광야로 3일 길을 가도 물을 얻지 못했다고 คือ 말씀하십니다. ว่าตามที่จะเป็นที่ธุรการร้านชูนะครับแต่ว่าหากินน้ำไม่ได้ 수르 광야는 불모의 땅이었습니다. คือการชูนี้นั้นเป็นที่ธุรการร้านนะครับ 무엇 때문에 그들이 그리로 이끌림을 받았을까요? ไม่ทำไมเขาจะการทรงนำของพระเจ้านำให้พวกเขาที่นั่น 그들은 생존을 위해서 그동안 애굽에서 나와서부터 이때까지 하나님의 기적적인 놀라운 일들을 경험하면서 왔습니다. เขามีประสบการณ์การอัศจรรย์เกิดขึ้นในที่ธุรการร้านระหว่างเราออกจากอียิปต์ถึงที่ธุรการร้านนะครับ 우리들 같으면 그러면 어떻게 했을까요? ถ้าเรามีประสบการณ์เรื่องนั้นเราจะทำอะไรต่อเนื่องนะครับ 지금까지 나를 인도하신 그 하나님을 신뢰하면서 그분을 동일하게 그렇게 믿고 따라가지 않았을까요? ก็เราจะวางใจโปร่งไปนะครับแล้วก็ติดตามโปร่งไปนะครับ 그런데 이스라엘 백성들을 보니까 그렇게 하지 못했습니다. แต่ชาวอิสราเอลนั้นไม่เหมือนแบบนี้นะครับ 하나님을 신뢰하고 따라가지 못했습니다. เขาไม่วางใจโปร่งและไม่ได้ติดตามโปร่งไปนะครับ 그래서 물을 얻지 못하니까 원망하는 것을 보게 됩니다. เขาหาน้ำไม่ได้ก็เขาบ่นต่างๆนะครับ 원망하는 것은 참으로 안 좋은 거예요. คือพูดถึงที่เราบ่นนั้นจะสิ่งที่ชั่วร้ายนะครับ 우리 성도님들은 혹시 원망해 보지 않았습니까? ก็พี่น้องทั้งหลายนั้นจะเคยบ่นกับเรื่องต่างๆไหม 무엇인가 내가 잘못해놓고서 그것을 다른 사람 탓하면서 원망하는 거 없었습니까? คือว่าเราผิดพลาดเองแล้วแต่ว่าให้แก้ตัวให้หาสาเหตุที่คนอื่นหรือเปล่านะครับ 그것은 내 잘못을 다른 사람에게 합리화시키는 것이죠. ก็พูดถึงว่าผิดพลาดของเราเองนะครับให้มองกับคนอื่นนะครับ 그들이 하나님의 그와 같은 놀라운 모습을 보면서 따라갔으면은 또 동일하게 그렇게 했을 텐데 그렇게 하지 못하고 원망하는 것을 보게 됩니다. เขามีประสบการณ์การทรงนำของพระเจ้าอย่างไรนะครับดังนั้นเขาต้องเชื่อความโปร่งนะครับแต่พวกชาวอิสราเอลนั้นไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับ 마라에서 그들은 물을 얻었지만 이제 그들은 마실 수 없는 물을 얻었습니다. เขาถึงที่มารานะครับหากินน้ำได้แต่กินบ่ได้ 그들에게 아주 실망감을 주는 물이었습니다. คือว่าการน้ำที่นั้นที่ว่ามีนักใจมากนะครับ 물론 25절로 26절 말씀에서 모세의 기도와 순종으로 말미암아 물이 달아지게 되기는 했습니다만 แท้จริงคือการอธิษฐานของโมเสสนะให้น้ำที่คงนะครับเป็นน้ำหวานเปลี่ยนไปนะครับแต่ 여기 22절 말씀을 볼 때 우리 성도님들은 어떤 생각이 납니까? เมื่อเราอ่านข้อที่22แล้วความรู้สึกของพี่น้องอะไรบ้างครับ 사흘길이라 했는데 이 사흘길을 읽을 때 무슨 생각을 하십니까? คือว่าเมื่อเราที่นี่บอกว่าการเดินทางนั้นใช้เวลา3 วันนะครับแต่3 วันนั้นเป็นคืออะไรนะ 이것은 하나님께서 모세에게 주셨던 말씀입니다. นี่คือเป็นพระเจ้าทรงให้กับชีวิตของโมเสสนะครับ 출애굽기 3장 18절 말씀에서도 말씀하고 있고 โอ้ไปบทที่3ข้อที่11ก็บอกอยู่นะครับ 그리고 8장 27절에서도 말씀하십니다. บทที่8ข้อที่28ก็เช่นเดียวกันนะครับ 우리 8장 말씀만 좀 보실까요? ให้เราเปิดดูบทที่8ข้อที่28นะครับ 8장 27절 บทที่8ข้อ27นะครับบทที่8ข้อ27นะครับ ข้าพวกทั้งหลายจะเดินทางไปในถิ่นทุรกันดารสัก 3 วันถวายสัตว์บูชาแด่พระเจ้าของข้าพระบาทตามที่พระองค์ทรงบัญชา
이제 이스라엘 백성들은 하나님께서 말씀하신 대로 사흘길을 왔습니다. คือว่าชาวอิสราเอลนั้นก็เดินทางมา3 วันแล้วนะครับ 사흘길 광야를 들어온 것입니다. ก็คือว่าเป็นหลังจากวันที่3ไปนี่เข้าไปในถิ่นทุรกันดารนะครับ 그러면 이스라엘 백성들이 이곳에서 무엇을 해야 됩니까? ดังนั้นเขาจะทำอะไรบ้างต่อที่นั่นนะครับ 하나님께 예배드려야 했습니다. แท้จริงคือเขาเริ่มต้นแรกคือนมัสการพระเจ้าก่อนนะครับ 이곳이 바로 경배의 장소입니다. นี่คือเป็นสถานที่นมัสการนะครับ 그곳이 물이 있던 물을 마실 수 없었던 그건 문제가 될 것이 아닙니다. คือพูดถึงว่ากินน้ำได้หรือไม่ก็ตามนะครับอันนี้เป็นสถานที่สำคัญ 우리의 생활 속에 똑같은 것입니다. เช่นเดียวกันชีวิตของเราเองด้วยนะครับ 우리에게 닥치는 환경이 어떠하든지 간에 그거 관계없이 네. 하나님은 예배를 받으셔야 합니다. แม้สิ่งแวดล้อมของเราดีหรือไม่ดีก็แน่นอนนะครับสถานที่นั้นที่เป็นสถานที่นมัสการนะครับและไว้กับพระเจ้านะครับ 어떤 사람은 말합니다. มีคนหนึ่งบอกว่า 아 오늘 나 우리 아내와 말다툼을 했기 때문에 예배 드릴 수가 없어요. วันนี้ทะเลาะกันกับภรรยาแล้ววันนี้นมัสการไม่ได้ 내 환경이 이렇기 때문에 예배 드릴 수가 없어요. ที่เรานี้เป็นไม่สะดวกแล้วก็ 내 마음이 상해서 예배 드릴 수가 없어요. เสียใจด้วยแล้วไปไม่อยากนมัสการ 그런데 고린도전서 11장 말씀을 자세히 보게 되면은 แท้จริงคือเมื่อเราอ่านดู1 โครินธ์บทที่ 11บอกว่า 회개하고 하나님 앞에 잘못된 것을 용서를 구하고 나와서 예배드려야 될 것을 말씀하십니다. ว่าเราต้องกลับใจและอภัยโทษแล้วนะครับเราก็ต้องนมัสการนะครับ 우리의 환경에 따라서 예배를 받으실 분이 아니라는 것입니다. คือพูดถึงว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับสถานที่ต่างๆนะครับที่ไหนก็ได้เราต้องนมัสการพระเจ้านะครับ 하나님은 우리의 환경이 어떻든지 간에 예배를 받으셔야 되는 분입니다. พระองค์ทรงควรรับการนมัสการของเราสิ่งที่ดีหรือไม่ก็ตามนะครับ 우리는 생활 속에 이것을 계속해서 염두에 두지 않으면 안 됩니다. ก็การดำเนินชีวิตของเราเนี่ยเราจดจำไว้ตลอดนะครับ 그런데 이스라엘 백성들은 어떻습니까? แต่ชาวอิสราเอลเป็นอย่างไรบ้างครับ 환경을 탓하면서 예배드리는 것을 까마득히 잊어버렸습니다. เขาจะลืมนมัสการพระเจ้าเพราะเขาบนสิ่งแวดล้อมของเขา 사흘길 가서 예배를 드려야 하는데 그것을 모르고 있습니다. เขาจะลืมเป็น3 วันนะครับแล้วก็ไม่ได้อะไรท 이제 이스라엘 백성들은 마라를 지나서 엘림의 장막을 쳤습니다. ำเขาก็ถึงมาเอรีมนะครับ 15장 말씀 가서 보시겠습니다. เขาบทที่10ว่านะครับ 15장 27절을 다시 보겠습니다. ข้อที่27นะครับช่วยอ่านหน่อยนะครับ1 2 3เพื่อเข้ามาถึง เอลีที่มีบ่อน้ำพุ12 บ่อ มีต้นอินทผลาม70 ต้น พวกเขาจึงตั้งค่ายใกล้บ่อน้ำนั้น 예, 이 엘림은 마라와는 아주 달랐습니다. เอรีมนั้นไม่เหมือนมารานะครับ 물샘 12과 종려나무 70주가 있었습니다. คือว่ามีบ่อน้ำ12นะครับแล้วก็มีอินทผลัมด้วยนะครับ 얼마나 환경이 ก็ 좋습니까? เป็นสิ่งแวดล้อมที่สวยงามมากนะครับ 우리들도 마라에서와 같이 쓴 경험을 할 때가 있습니다. ชีวิตของเราอาจจะเกิดขึ้นเหมือนที่เจอกันเป็นอย่างของมารานะครับ 그러나 엘림에서와 같이 쉼을 누릴 수 있는 장소가 오는 것입니다. แต่ตรงข้ามนะครับก็บางครั้งที่เราจะมาเหมือนที่เป็นเอรีมนะครับ 하나님은 우리를 이와 같이 인도하시는 것입니다. พระองค์ทรงนำให้เป็นนี้นะครับ 이스라엘 백성들은 분명히 엘림에서 큰 기쁨을 누렸던 것이 확실합니다. เขาก็ชื่นชมในเมืองเอรีมนะครับ 그러나 이스라엘 백성들이 배워야 할 것이 하나 있는데 แต่มีบทเรียนหนึ่งอย่างนะครับ 그들에게 하나같이 전에는 가르침을 못했던 것입니다. ก็คนที่ไม่เคยสอนอย่างนั้นนะครับ 따라서 그들은 모든 염려를 하나님께 맡겨야만 했던 ว่า 것입니다. กังวลของเขาทุกอย่างที่มอบให้กับพระเจ้านะครับ 우리 삶 속에 모든 일들에 대해서 하나님 앞에 맡기는 이와 같은 것이 중요합니다. เพราะว่าสิ่งสำคัญนั้นชีวิตของเราทุกอย่างนั้นจะมอบกับพระเจ้านะครับ 분명한 것은 엘림에서 평안과 기쁨을 누렸던 것 같이 ก็แม้เราชื่นชมในเมืองเอรีมนะครับ 우리 삶 속에서
이와 같은 평안과 기쁨의 삶이 있다는 것을 놓쳐서는 안 됩니다. คือว่าเราจะอย่าลืมนะครับบางครั้งที่เราจะเป็นสิ่งที่เหมือนเอริมนะครับ 하나님께서 우리 마음 가운데 평안과 기쁨을 주실 때가 있죠. ก็บางครั้งพระองค์ทรงให้เรามีชื่นบ้านนะครับ 하나님께서 우리 환경을 좋게 하실 때가 있는 ก็ 것입니다. อาจจะสิ่งอารมณ์ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ 그것은 율법 수요로 최절정에 달할 이와 같은 여행에서 엘림은 단지 쉬어가는 이와 같은 과정이었던 것입니다. ก็พูดถึงที่การเดินทางของเขาอยู่ตามธรรมพระราชบัญญัตินะครับแต่บางครั้งที่เราจะพักผ่อนในพระเยซูเหมือนที่เป็นเมืองเอริมนะครับ 엘림은 이스라엘 백성들에게 하나님께서 쉴 수 있는 이와 같은 시간을 주셨던 것이에요. คือเมืองเอริมนั้นจะให้พระเจ้าโปรดให้พักผ่อนนะครับ 왜 그랬을까요? เพราะว่าอะไรครับ 이스라엘 백성들에게 다음 단계를 허락하셔야 했기 때문에 그런 เพ 것입니다. ราะพระองค์ทรงอนุญาตให้อีกขั้นตอนต่อ